ตอนประถมคนชอบถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราก็มักจะตอบว่าอยากเป็นหมออยากเป็นนักบินอยากเป็นแอร์พอมัธยมผู้ใหญ่เริ่มถามว่าอยากเรียนต่อมหาลัยไหนโตไปอีกนิดก็ต้องคิดแล้วว่าจะเรียนคณะอะไรเข้ามหาลัยไปได้ไม่กี่ปีก็มีคำถามจริงจังว่ากะจะสมัครงานที่บริษัทไหนแปลกดีเนาะที่เรายิ่งโตขึ้นคำถามถึงอนาคตเรามันกลับแคบลงและเจาะจงมากขึ้นเรื่อยๆปีนี้ใจอายุ25รู้สึกถึงการเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวไปอีกขั้นทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวค่ะปีที่แล้วถือว่าเป็นปีที่ดีมากเติบโตขึ้นเยอะ but I want this year to be even better เพราะงั้นวันนี้เรามาตั้งเป้าหมายของปี 2024 ในแบบ realistic and healthy for our mind and body กันนะคะวันนี้เราจะไปวิ่งกันเป็นการวิ่งครั้งแรกและการออกกำลังกายครั้งแรกในปี 2024 แล้วก็เอา choice ไปกินด้วยวันนี้จะกินเป็น strawberry flavor นี่คือเรากำลังไปราชมังคลากันนะคะจะไปวิ่งรถติดมากทุกคนแล้วท้องฟ้าคือแบบน่ารักมากอากาศออกมาให้ทันช่วงพระอาทิตย์ตกพอดีนะคะเพราะว่ากลัวดำ ไม่อยากให้แบบมีแดดมากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะออกมาให้ทันดูซันเซ็ตแล้ววันนี้คือแบบท้องฟ้าน่ารักมากด้วยความอยากรู้เราจะมาลองชิมก่อนอันนี้เป็นรส strawberry flavor We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. ท้องฟ้าน่ารักสุดๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมากินดินเนอร์กัน อร่อยตัวนี้อร่อยมาก10 เต็ม 10เวลาคือเดินเร็วมากทุกคนนี่คือครึ่งเดือนมกราแล้วนะคะจ้ายังรู้สึกงงๆอยู่เลยว่าแบบฮะนี่คือปีใหม่แล้วหรอก็เลยรู้สึกว่าโอเค I need to take a little step back แล้วก็มานั่งพูดคุยกับตัวเองนิดนึงว่าปีนี้เราอยากที่จะ achieve อยากที่จะทำอะไรบ้างใจจะได้ใช้เวลาปีนี้ทั้งปีไปอย่างคุ้มค่านะคะแล้วก็จะได้ทำตามเป้าหมายให้สำเร็จด้วยเอาจริงๆปกติตั้งแต่เด็กๆแล้วที่ชอบวางแผนวางเป้าหมายอยู่แล้วนะคะในแต่ละปีว่าเราอยากที่จะ achieve อะไรบ้างแต่ว่าหลายๆปีหลายๆครั้งที่ผ่านมามันก็มีบางอย่างที่เราสามารถ achieve ได้แล้วก็หลายๆอย่างที่เราทำไม่สำเร็จเหมือนกันปีนี้ใจก็เลยอยากที่จะลองตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้นดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะแล้วอยากจะใส่ไทม์ไลน์เดดไลน์ในแต่ละอย่างที่เราอยากทำให้สำเร็จด้วยแต่ก่อนที่จะไปทำอะไรทั้งนั้นนะคะ let's have breakfast ก่อนจริงหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าจ้าเป็นคนที่กินตามใจปากมากนะคะกินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วก็ skip breakfast บ่อยมาก but I finally got my problem solved ตอนนี้มื้อเช้าส่วนใหญ่เลยนะจ้าจะมากินเป็นน้องคนนี้นะคะ Choice Clean Meal in a Bottle คือน้องเขาเป็นนวัตกรรมอาหารคลีนที่มาในรูปแบบขวดมีสารอาหารครบถ้วนที่ร่างกายต้องการภายใน1มื้อโปรตีนสูงไฟเบอร์สูงนะคะแล้วก็เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยที่เขาใส่ทั้ง Pre and Probiotics คู่กันในขวดเดียวสำหรับสูตร Plant Based จริงรู้สึกว่าน้องเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ชาวเมืองเร่งรีบมากๆด้วยความที่เขาเป็นแบบผงเราถึงเวลาเราก็แค่เทน้ำลงไปเขย่าแล้วก็สามารถที่จะดื่มได้เลยสะดวกพกพาง่ายวันไหนรีบๆก็สามารถที่จะหิ้วไปดื่มบนรถนะคะหรือว่าจะแบบ quickly chuck it down before your meeting เราจะได้มีพลังสมองในการประชุมสำหรับคนที่ควบคุมอาหารอยากลดน้ำหนักหรือว่าคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อนะคะดีต่อสุขภาพลดน้ำหนักดีด้วยแล้วก็อร่อยด้วยมันก็ตอบโจทย์ในทุกด้านเราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำได้ลองเทอมมากขึ้นวันนี้จ้าก็จะมาลองเป็น mixed berry flavor นะคะรสนี้เป็นรสที่จ้าอยากลองมากแล้วกลิ่นคือหอมมากอันนี้เป็นสูตร plant based นะคะอันนี้อร่อยด้วยความที่เป็น mixed berry เนาะรู้สึกว่ามันมีความแบบเปรี้ยวรสชาติจัดมากขึ้นอันนี้อร่อยอะเอาจริงๆหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบทำไมจ้ายถึงเลือกมากินอันนี้จ้ายไม่ได้เน้นในเรื่องของการควบคุมอาหารหรือว่าลดน้ำหนักจ้ายอยากที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วอยากที่จะมีหุ่นที่ดูกลมดูเต็มมากขึ้นซึ่งมันแปลว่าจ้ายจะต้องออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็กินโปรตีนกินแคลอรี่ให้ถึงในแต่ละวันไม่ได้ว่าจะมาแบบฟิกซ์ตัวเองว่าฉันจะต้องกินอาหารคลีนอะไรอย่างนี้นะว่าในบางมื้อที่เราสามารถที่จะเลือกกินได้ก็อยากที่จะเลือกกินในสิ่งที่ดีกับร่างกายตัวเองมากขึ้นที่แน่ๆที่กินน้องคนนี้แล้วเห็นผลเลยนะคะทุกคนก็คือเรื่องของการอิ่มนาน
ญคือจ้ายอะแทบไม่กินของจุกจิกระหว่างวันเลยเวลาที่กินนี้ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นแบบขับถ่ายเป็นเวลาก็จ้ายรู้สึกว่าตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนเนาะถ้าใครที่กำลังคิดว่าอยากที่จะลองหา meal supplement ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นหรือว่าอยากลดน้ำหนักอยากเพิ่มกล้ามเนื้ออยากควบคุมอาหารอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆก็ใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวจ้ายแปะข้อมูลการสั่งซื้อน้องไว้ข้างล่างนะคะเลิกปะหมดแล้วค่ะโอเคสิ่งต่อไปที่จ้าอยากจะทำนะคะก็คืออยากที่จะมาวางเป้าหมายสำหรับปี 2024 จะมาบอกข่าวดีของปีนี้นะคะก็คือหาผู้ช่วยได้แล้วได้เพื่อนนะคะที่จะมาทำงานกับจ้ายด้วยซึ่งจริงๆจ้ายแบบดีใจมากแล้วก็ grateful มากเพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็คือเกรทเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันแบบทำงานกลุ่มทำงานมหาลัยมาด้วยกันแล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่แบบทำงานจริงๆอะมาด้วยกันแล้วก็คือที่บริษัทที่บ้านจ้ายนะคะก็รู้สึกว่าคนนี้เราค่อนข้างคลิกกันนางรู้ว่าจ้ายอยากได้อะไรต้องการอะไรซึ่งถ้าได้เกรทมาช่วยจ้ายก็ใช้เวลากับการทำอย่างอื่น benefitการเติบโตของจ้ายมากขึ้นนะคะจะกลับมาทำ hobbies ที่จริงๆเคยชอบทำอย่างเช่นการทำ pottery จะได้มี aspect อื่นๆในชีวิตที่เรา enjoy ได้ที่มันไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวแล้วจ้ายเป็นคนชอบอ่านแล้วก็ชอบเขียนจ้ายทิ้ง hobbies หลายๆอย่างในชีวิตจ้ายไปเลยแบบไม่ได้นึกถึงด้วยซ้ำนะคะ finally จะมีผู้ช่วยก็รู้สึกว่าน่าจะมีเวลาได้มา pick up ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำคือจริงๆจ้ายอยากที่จะมาอธิบายกับทุกคนถึงเรื่องการ manifesting คิดภาพอะไรในหัวแล้วก็เหมือนคิดถึงมันบ่อยๆแบบ consistently แบบ thinking about this picture ของชีวิตที่เราอยากจะได้ของที่เราอยากจะได้แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงซึ่งหลายๆคนนะเอาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของแบบพลังของ universe and stuff like that ในส่วนนั้นจ้าไม่รู้นะแต่ว่า basically จ้ารู้สึกว่าการ manifesting มันคือการที่เรา trick our mind and body แล้วก็ our head into thinking ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วเมื่อเราคิดถึงสิ่งนั้นบ่อยๆมันก็จะบังคับให้ตัวเราเองต้องทำให้โกนั้นมันสำเร็จเพราะว่าเราแบบ consistently แบบ reminding ourselves ถึงเป้าหมายที่เราอยากจะทำ by the end of year เราอยากที่จะอยู่บนเครื่องบินกำลังบินไปเที่ยวที่นี่ถ้าเราเห็นภาพตรงนั้นได้ชัดเจนมันก็จะทำให้เราโอเคเราต้องเก็บเงินนะเราจะต้องทำนี้เราต้องเคลียร์งานก่อนที่เราจะไปเราต้องนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ทำให้โกนั้นของเราสำเร็จไปเองนะคะ that is manifesting for me เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสามารถไป manifesting ได้ก่อนที่เราจะมี picture ที่มันเคลียร์ขนาดนั้นก็นี่แหละค่ะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเราสร้าง goal สร้างเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนเราก็จะมาทำ visual boardกันค่ะเวลาที่จ้ายทำพวกบอร์ดหรือว่าต้องการรูป inspiration ต่างๆเนี่ยจ้ายก็จะเข้าไปใน Pinterest นะคะใช้ Pinterest คือง่ายที่สุดเอารูปต่างๆนานานะคะมารวมกันอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวซึ่งเป็นรูปที่ยูมองเห็นว่ายูอยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนอยากแต่งตัวแบบนี้อยากมีห้องนอนหน้าตาแบบนี้อยากจัดห้องแบบแล้วมันจะทำให้เราเห็นภาพของปี 2024 ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้ได้ชัดเจนมากขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้การ manifest ของเราง่ายแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราเห็นภาพที่เราจะเอาไป manifest ในหัวเรา Feel the wind on your face, silence the noise around. Days will come with some waves, surf it or drown. Defeated when divided. Ooh, we could do better as a team whenever we unite.Shit ain't never big as it seems. นี่นะคะทุกคน Vision Board ของเราก็เสร็จ 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วปกติแล้ว Vision Board ในแต่ละปีอาจจะไม่ได้มีแค่อันเดียวก็ได้นะคะเพราะว่า throughout the year สมมติผ่านไปสักแบบครึ่งปีอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะแพลนหรือว่ามีเป้าหมายมี goal ใหม่ๆที่เราอยากจะ achieve นะคะเราก็ค่อยมาใส่เพิ่มหรือว่าอาจจะเป็นแบบเวอร์ชัน1 2 3แล้วพอปลายปีเราก็อาจจะกลับมาดูว่าVision Board ของเราแบบ throughout the year มันเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้างสามารถที่จะ look back แล้วก็เข้าใจในตัวเองมากขึ้นเห็นการเติบโตของตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะการตั้งเป้าหมายการเซตโกแล้วก็ทำ Vision Board ที่หลายๆคนน่าจะทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยทำนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะจ้ายมีส่งสคริปต์แล้วก็น่าจะตัดคลิปยาวๆเลยเอาจริงๆว่าเมื่อคืนจ้ายนอนตี 3 กว่าเราจ้ายตื่นเช้าด้วยวันนี้ไม่รู้ทำไมแบบตื่นเองประมาณ 8:30 ก็ตื่นแล้วมื้อบ่ายจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะคะตอนแรกว่าจะแบบอุ่นตัวน้ำซุปแค่ในไมโครเวฟแต่คิดไปคิดมา
อุ่นในหม้อดีกว่า เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยใส่ตัวเครื่องลงไปนะคะ อันนี้ได้สั่งมาเป็นวุ้นเส้นไม่เคยกินที่เป็นวุ้นเส้นเลยปกติจะกินเป็นหมี่ขาวนะคะแต่ว่าวันนี้อยากลองดู Morning นะคะทุกคนเช้านี้เราจะมาทำความสะอาดห้องกันเพราะว่าห้องรกมาอีกแล้วทีเนี้ยอยากที่จะทำความสะอาดห้องอาทิตย์ละ1 วันนะคะที่มาแบบนั่งเก็บนั่งจัดจริงๆเพราะว่าจ้ายอ่ะเป็นคนที่แบบใช้ของเราชอบไม่เก็บที่เดิมเพราะฉะนั้นห้องมันก็จะรกค่อนข้างง่ายนะคะแต่อย่างแรกนะคะเดี๋ยวจ้ายจะซักชุดของตัวเล็กที่จ้ายแบบมีซื้อมาใหม่ด้วยแล้วเดี๋ยวจะได้ใส่คืนนี้น่ารักมากทุกคนดูดิน่ารักไหมทุกคนแล้วนี่คือมีแบบผ้าปิดตาสำหรับคนด้วยจะได้ใส่คู่กับลูกน่ารักมากความน่ารักนี้คืออะไรใส่ได้เอ้ยทำไมดูตัวเล็กจังจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะจ้ายแบบช้อปปิ้งลาซาด้าไปแบบเป็นหมื่นเลยคือตอนแรกอะแค่อยากซื้อถุงซักผ้าใต้ไม่มีถุงซักผ้าใช่ไหมซึ่งบางทีเสื้อผ้าบางอย่างที่เราจะซักอะมันต้องเดลิเคทมากแล้วแบบเสื้อผ้ามันเสีย ทุกคนเขามีที่ปิดตาอันเล็กให้แมวด้วยโอ้ my god น่ารักมากคือตอนแรกไม่เห็นแต่อันใหญ่น่ารักอะแต่ลูกฉันคือใส่ไม่ได้หรือเปล่าลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ให้ข้าวเตียงต่อวันนี้จะกินเป็นไทยทีเฟลเวอร์อันนี้เป็นแบบ plant based จ้าชอบชงกับน้ำเย็นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอร่อยกว่าแล้วมันก็จะแบบ fresh แบบกินแล้วสดชื่นวันนี้ก็อร่อยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามื้อกลางวันจะกินเป็นอะไรแต่ว่าจะหุงข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวจะหุงไว้สักถ้วยครึ่งนะคะ I don't have to be perfect. You don't have to be fine. You see something in me. For me, it takes time. And I know I got feelings. I know you do too. So let's work on it. Gotta make things fit. Cause I'm right here for you. No, I don't wanna be tough. I just wanna be here and fall into you. Don't wanna be seen. Nobody seems to me the way you do. And I cannot hide. Cause you break me down and you ease my mind. Lunch break นะคะ เดี๋ยวตอนกลางวันนี้เราจะมากินน้ำพริกกะปิไข่ต้มแล้วก็ไข่เจียวกันกินน้ำพริกกะปิกับปะที่ดิ้งปะแล้วตอนนี้คือขนาดหยดเด็กแล้วแบบให้ตีมาคือโอ้โหเธอโอ้ my god ถ้าเราดีนะเข้าไปแล้วทำให้การถ่ายทุกอย่างง่ายขึ้นแบบปิดมากทุกคนแต่ว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ
อีกอย่างที่อยากทำก็คืออยากจะมาเปลี่ยนตัวที่กั้นประตูด้านล่างนี้เพราะว่าเนี่ยจ้าใช้มาแบบนานมากนี่จ้าซื้ออันใหม่มาเลยจ้าจะมากะไซส์จากอันเก่านะคะต่อมาเราจะมาทำความสะอาดโต๊ะทำงานนะคะจริงๆก็ไม่ได้รกเท่าไหร่นะคะโต๊ะทำงานแต่ว่ามีฝุ่นก็เดี๋ยวจะมาเช็ดแล้วก็เก็บของนิดหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจ้าจะไปอาบน้ำเพราะตอนนี้ก็คือ5 โมงเย็นแล้วเรายังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็จะมานั่งตัดคลิปจะได้นั่งหายใจพักนิดนึงเพราะว่าเหนื่อยมากเลยอ่ะBut here is what our room looks like เดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปทิ้งนะคะคือจริงๆปัญหาก็คือห้องจ้ายมันไม่มีที่เก็บของมากพอสำหรับของที่จ้ายมีนะคะจริงๆจ้ายก็มีคิดแบบอยาก move to แบบ bigger room move condo หรือว่าไปอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่เรื่องของเรื่องก็คือเหมือนจ้ายรู้สึกว่าตอนนี้มันเร็วเกินไปสำหรับจ้ายนิดนึงแล้วก็จ้ายยังไม่แน่ใจว่าจ้ายอยากจะเช่าไหมเพราะว่าอย่างห้องที่เนี่ยอันเนี้ยคือซื้อแล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นของเราอะเนาะพยายามที่จะหาทางที่จะอยู่ที่ห้องนี้ได้แบบแฮปปี้ห้องนี้มันก็เป็นห้องของเราอยู่แล้วดีกว่าแบบเหมือนไปเช่าใช่ไหมท้องฟ้าน่ารักมาก 새벽이 찾아와 밤 내명함은 더욱 깊어져 เกือบลืมเดี๋ยวจะต้องโพสต์งาน TikTok งานหนึ่งนะคะเด็กออฟ2023นั่นก็คืออาหาร그지 않아 단지 조용히 하루를 정리하고 싶을 뿐 이제 그만 샤워와 네 기타 소리와 너의 따뜻한 불빛에 조용히 잠들고 싶을 뿐이야 이 새벽이 지나면 난 널 다시 만날 수 있는 내일을 สรุปก็คือไม่ว่าจะเคลียร์โต๊ะอาหารให้ว่างยังไงก็ยังอยากมานั่งกินตรงนี้เหมือนเดิม 또 다른 내일을 위해 날 달래줄 너가 고마울 뿐 ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะจะนั่งตัดคลิปยาวๆเลยทำไปได้เยอะเดี๋ยวก่อนนอนจะมามังหน้าด้วยอันนี้เพราะว่ารู้สึกหน้าแห้งมากเลยจะให้ใส่เสื้อตัวใหม่ที่ซื้อมามีที่เหลือแต่ว่าเสื้อสั้นมากเป็นเสื้อครอปปกติจ้าก็จะจับให้นอนแบบนี้นะคะหนุนหมอนอันนี้แล้วก็กอดหมอนนี้แล้วน้องก็จะนอนฟินมากจ้าจะอ่านหนังสือนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องรอมั้งหน้าแล้วดูที่ขั้นหนังสือเป็นจ้าเกตแล้วก็นีนนะคะตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันที่ป๊อป
การดังช่วงเวลาที่แบบพีคมากกำลังฟินเลยอ่ะสงสัยจะไม่ได้นอนต้องอ่านต่อ จริงๆใกล้จบแล้ว คืออยู่ในจุดที่แบบ they're about to kiss I think แล้วแบบเหลือแค่นี้เองก็จะจบแล้วคิดว่าน่าจะอ่านให้จบเลยคืนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปอ่านหนังสือต่อแล้วก็นะคะทุกคน